พอดูคู่แข่งแล้วน่ากลัวเลยครับอายุน้อยกว่าสดกว่าด้วยผมคิดว่าผมไม่ไหวอ่ะได้หลับได้นอนแล้วนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างเส้นทางวิ่งบางแสนเทนเทนนะครับนี่รอบๆถ่ายไปดูให้เขาดูหน่อยบรรยากาศดีมากนะครับอันนี้ผู้รอดชีวิต5คนสุดท้ายนะ เราที่1ไม่ได้ก็ขอเป็นที่สุดท้ายครับนี่หลังจากนั้นทำเลยวันนี้มันทำสถิติใครเข้าคนสุดท้ายก่อนบรรยากาศดีมากเลยครับอันนี้ตามติดชีวิตนักวิ่งกลุ่มสุดท้ายของบางแสน 10K นะฮะแล้วก็ยังแย่งชิงกันว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายของรายการนี้มีน้องผู้หญิงอีก2คนยังอยู่ตรงนั้นอันนี้คือไม่ได้มาวิ่งนะไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเป็นนักวิ่งคนสุดท้ายวันนี้มารับลมทะเลเฉยคนไปกันหมดแล้วรอขึ้นมีลูกหนึ่งย่อมมีลูกสองครับระวังนะครับมีลูกสองพี่คันเอากินช้าช้าเป็นไงครับวันนี้รู้สึกว่าเป็นนักวิ่งกลุ่มสุดท้ายของบางแสน10มาบางแสนครั้งแรกดีครับก็ต้องเป็นนักวิ่งกลุ่มสุดท้ายเนาะให้โลกได้จำวันนี้เต็มเท้าจริงๆเส้นชัยก็เก่งอะเส้นชัยอยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้ใกล้แล้วครับเหลืออีกประมาณ500เมตรเท่านั้นเองนอนสปิปเปอร์อยู่ครับแต่มองไม่เห็นเส้นชัยเลยอันนี้จะเป็นคัตออฟนะก็คือเราเดินนำหน้าน้องเร็วๆถ้าเกิดเราเข้าเส้นชัยก่อนคัตออฟนะครับคนที่มีลูกโป่งอยู่ข้างบนเรายังได้เหรียญอยู่นะครับข้างหลังก็จะเป็นรถแดงนะฮะแล้วก็หลังหน้ารถแดงจะเป็นสวิปเปอร์แล้วก็มีน้องอีกคนนึงเพื่อนไม่ไปแล้วเหรอเพื่อนไม่เอาเหรียญหรอไปอยู่ใช่ไหมเป็นไงครับพี่กับการเข้าคิดว่าจะเข้าคนสุดท้ายไหมมาดูคู่แข่งแล้วน่ากลัวเลยครับอายุน้อยกว่าสดกว่าด้วยผมคิดว่าผมไม่ไหวอ่ะเพื่อนยอมเพื่อนยอมวิ่งยังไงให้โลกจำนะความสดครับกำยุเตรียมตัวออกโทรทัศน์นะแม่เขาดูเตรียมโทรทัศน์เนี่ยน้องไม่สนใจโทรแม่แล้วคุณดูคนล็อกแผงคุณดูทีมงานล็อกแผงไปแล้วสี่คนสุดท้ายแล้วนะงั้นเขาตอนนี้เดินแบบกันอยู่มีการสลับมีการจัดวางตำแหน่งโพสิชั่นนี่แซวแรงจังเลยดูกันเดินเห็นไหมฮะเขาพอปิดเหมือนกันทักทายกันแบบแซวคู่ตัวแตกเอาละนะเดี๋ยวอันนี้มาด้วยกันไหมฮะสี่คนนี้มาด้วยกันไหมฮะไม่ได้มาด้วยกันเหมือนกันเมื่อกี้น้องสายหน้าแรงมากโอ้ยนี่คือ4คนสุดท้ายของเรา4คนสุดท้ายเอาขอเสียงปรบมือให้4คนสุดท้ายเย้เข้าสู่เส้นชัยนะคะในเวลา8:18ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก
8:10 โอ้ยไม่ไม่ไม่เอ้าเฮ้ยคนเหรอเฮ้ยเรื่องมันแล้วคุณนะเอาปกมาปกมาเอาปกมือกระจายเลยนะเอาปกมาโอ้โหได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยมากสงสารเรียบร้อยแล้วครับครบแล้วสงสารน้องโอ้โหน้องร้องไห้อ่ะพี่โอแกล้งน้องเหรอไม่มีใครร้องไห้เลยพี่วิ่งสิ